เดี๋ยวก่อนเรียนน้องๆมีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะเข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลยโจทย์ข้อที่7นะครับคลื่นเดิน2คลื่นในเส้นเชือกกำลังเคลื่อนที่เข้าหากันด้วยอัตราเร็ว2เซนติเมตรต่อวินาทีณเวลา1ขณะคลื่นเดินทั้ง2อยู่ห่างกัน6เซนติเมตรดังรูปเมื่อเวลาผ่านไป 2.5 วินาทีคลื่นทั้ง2อยู่ห่างกันเท่าใดข้อนี้ให้รูปมาด้วยนะครับจริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยเราคิดได้2วิธีนะครับพี่จะเฉลยให้ดู2วิธีก็ดูวิธีทั่วไปก่อนง่ายๆนะครับเอาแบบเน้นแบบวาดรูปเอาก่อนอื่นเลยเราก็ดูก่อนว่าคลื่น2คลื่นเนี่ยมันอยู่ห่างกัน6เซนติเมตร6เซนติเมตรก็คือวัดจากจุดสั่นคลื่นไปยังสั่นคลื่นถูกปะทีนี้เขาบอกมาว่าระยะเนี่ยเป็น1เซนตรงนี้เป็น1นะนี่ก็1เซนอันนี้6พี่ก็ลองวาดสเกลก่อนปรับสเกลให้แบบแบ่งทีละ1เซน1เซน1เซนอันนี้1ชุดพี่จะใช้เป็นเส้นตรงแทนนะชุดเขาบอกว่าห่างกัน6เซนใช่ไหมนี่เลย1 2 3 4 5 6พอดี1ช่องก็คือ1เซนตามนี้ตอนแรกมันอยู่ห่างกัน6เซนเขาถามว่าเมื่อเวลาผ่านไป 2.5 วินาทีคลื่นทั้ง2จะอยู่ห่างกันเท่าไหร่พี่จะให้ลูกนี้เป็นสีม่วงแล้วก็อีกลูกหนึ่งเป็นสีเขียวแล้วกันเราก็ดูก่อนว่าสีม่วงเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่สีเขียวเคลื่อนที่ได้เท่าไหร่แล้วก็มาดูว่าตอนหลังเนี่ยมันห่างกันเท่าไหร่โอเคนะเราอยากรู้ว่าระยะทางที่มันเคลื่อนที่ได้แล้วก็ใช้สูตร s เท่ากับ vt ธรรมดาเลยอันนี้คือคิดแยกลูกนะครับ v เนี่ยมันเป็น2เซนติเมตรต่อวิน้องต้องดูหน่วยดีๆด้วยนะครับ2เซนติเมตรต่อวิ t เป็น 2.5 วิสุดท้ายออกมาได้ s เป็น5เซนติเมตรขึ้นแต่ละลูกจะเคลื่อนที่ได้5เซนติเมตรอย่างพี่วาดรูปนี้ก่อน5เซนใช่ไหมก็นับไป5 1 2 3 4 5แสดงว่ายอดคลื่นหรือสันคลื่นต้องอยู่ตรงนี้พอดีส่วนคลื่นลูกนี้เหมือนกัน5เซนติเมตรก็1 2 3 4 5ยอดคลื่นก็อยู่ตรงนี้พอดีเขาอยากรู้ว่าห่างกันเท่าไหร่ใช่ไหมน้องก็ดูจากจุดนี้กับจุดนี้ห่างกันแล้วก็นับเอานับเป็น1 2 3 4ก็คือ4เซนก็ตอบได้เลยว่าดังนั้นเมื่อเวลาผ่านไป 2.5 วิจะอยู่ห่างกัน4เซนติเมตรนั่นเองทีนี้เนี่ยบางคนสงสัยว่าเวลาวัดว่ามันระยะห่างจากระหว่าง2คลื่นเนี่ยจะวัดจากจุดไหนไปจุดไหนบางคนอาจจะบอกว่าทำไมไม่วัดจากจุดนี้มาจุดนี้ล่ะนะครับหรือบางคนอาจจะบอกจุดนี้มาจุดนี้คือเวลาวัดเนี่ยให้วัดตรงตำแหน่งเดียวกันของคลื่นแต่ละลูกอย่างสมมติถ้าน้องวัดตรงสันคลื่นใช่ไหมน้องก็วัดสันคลื่นของทั้ง2ลูกถ้าวัดตรงด้านซ้ายของคลื่นก็คือจุดนี้ก็ต้องวัดจุดด้านซ้ายของคลื่นเหมือนกันหรือด้านขวาก็ด้านขวาเหมือนกันซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาเท่ากับ4เซนเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนี้คือวิธีแรกก็คือวิธีวาดรูปเอาก็วิธีนี้ต้องระวังอย่างหนึ่งตรงที่เวลาเลื่อนน้องต้องเอาจุดใดจุดหนึ่งเป็นหลักอย่างสมมติที่เอาตรงยอดขึ้นเป็นหลักใช่ไหมพอเลื่อนมา5ช่องปุ๊บจุดที่5ช่องเนี่ย5ช่องตรงเนี้ยน้องก็ต้องเอาให้มันเป็นยอดขึ้นเหมือนกันน้องจะมาวาดฐานขึ้นตรงเนี้ยไม่ได้ผิดนะครับไม่ได้โอเคนะส่วนอีกวิธีหนึ่งก็มันจะเกี่ยวกับอัตราเร็วสัมพัทธ์ถ้าเกิด s เอาใหม่ถ้าสมมติว่า v เป็น2ใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าไอ
คลื่น2ขบวนเนี่ยมันเคลื่อนที่สวนกัน v 3พัดจาก2ก็เลยกลายเป็น4เมตรต่อวิเพราะมันเคลื่อนที่สวนกันใช่ไหมโอเคนะเราใช้ s เท่ากับ vt ก็คือ4คูณ 2.5 ได้10เซนติเมตรสมมติได้ s เป็น10เซนติเมตรแสดงว่าทั้ง2อันเนี่ยมันเคลื่อนที่สุดท้ายเนี่ยผ่านไป10เซนติเมตรถ้าตอนแรกห่างกัน6ผ่านไป10เซนก็จะเหลือ10 - 6ก็คือ4เซนติเมตรใช่ไหมอันนี้ก็คือหลักการคิดง่ายๆแบบคิดในใจนะครับอันนี้เป็นวิธีคิดในใจนะก็คือเป็นใช้หลักการของอัตราเร็วสัมพัทธ์แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าน้องสะดวกวิธีไหนนะครับแต่ถ้าเกิดแสดงวิธีทำเนี่ยพี่แนะนำให้น้องใช้วิธีแรกมากกว่าเพราะว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องแน่นอนแล้วก็ป้องกันการผิดพลาดได้ดีด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเห็นภาพได้ดีกว่าโอเคนะเรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนถามว่าในแอปได้เลย แล้วพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะต้องเป็นจำนวนบวกถูกไหมเลขบวกก็คือ2 กำลัง 4อย่างเงี้ยตัดกันได้เลยตอบ1นั่นเองเป็น2 กำลัง 1เนาะ2 กำลัง 1ดูคลิปถัดไปเป็นกำลังใจให้นะคะ